สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กใบเตยสูตรคัพเค้กสปันเนื้อนุ่มทำง่ายและก็อร่อยวิธีทำไม่ยุ่งยากสูตรทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็ให้เราเปิดเตาวอร์มไฟโดยใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปด้วยจากจะอบที่อุณหภูมิ170องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาแล้วก็นำเนยเข้าไปละลายพร้อมกับการเปิดเตาวอร์มไฟได้เลยเรามาดูส่วนผสมกันต่อก็จะมีไข่นมข้นจืดแป้งเค้กผงฟูน้ำตาลทราย SP น้ำเปล่ากลิ่นใบเตยและสีเขียวแอปเปิ้ลจะไม่ใส่เกลือเพราะว่าใส่เนยเค็มแล้วถ้าเพื่อนๆใส่เนยจืดก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในโถยกเว้นเนยละลายไข่แจ็คใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองส่วนที่เป็นของเหลวแนะนำให้แช่เย็นจะทำให้ส่วนผสมตีขึ้นฟูได้ดีถ้าไม่มีนมข้นจืดสามารถใส่นมสดได้ใส่กลิ่นใบเตยไปประมาณ2ช้อนชาจากนั้นใส่สีเขียวแอปเปิ้ลลงไปเล็กน้อยเทแป้งเค้กและผงฟูลงไปในที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากใส่แป้งเค้กพลัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายจากนั้นก็ให้เราปาดส่วนผสมที่อาจจะมีเกาะอยู่ด้านข้างก่อนจะนำไปเข้าเครื่องตีเสร็จแล้วไปตีส่วนผสมกันเลยขั้นแรกตีไปประมาณ1นาทีโดยใช้ความเร็วสูงจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันและเกาะอยู่ด้านข้างจากนั้นเราไปตีส่วนผสมต่อจากตีต่อด้วยความเร็วสูงประมาณ5นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมขึ้นฟูเมื่อครบเวลาหรือส่วนผสมขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องต่อไปเราจะตีส่วนผสมต่อโดยเปิดความเร็วต่ำแล้วก็ทยอยใส่เนยละลายลงไปเนยละลายที่ใช้จะต้องมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนแต่ไม่ร้อนจัดหรือมีอุณหภูมิเย็นใส่เนยละลายหมดแล้วปรับความเร็วให้เป็นความเร็วกลางตีต่อ2นาทีจากนั้นลดความเร็วลงเป็นความเร็วต่ำเพื่อตัดอากาศตีส่วนผสมจำเนียนใช้เวลาประมาณ1นาทีเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะสูตรนี้จะทำออกมาได้14ถ้วยแต่ละถ้วยรวมน้ำหนักถ้วยด้วยก็ประมาณ47กรัมตักส่วนผสมใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันได้เลยอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ15นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวเสร็จแล้วจะนำเค้กออกจากถ้วยแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูหอมใบเตยหน้าไม่ยุบก้นไม่หดเป็นวิธีทำคัพเค้กที่ง่ายและสะดวกเพื่อนๆที่ไม่ถนัดการทำเค้กชิฟฟ่อนก็ลองทำเค้กสปันสูตรนี้ค่ะคัพเค้กใบเตยสามารถนำไปตกแต่งในรูปแบบต่างๆได้มากมายอย่างเช่นคัพเค้กมะพร้าวไฟทองสูตรนี้สามารถนำไปใส่พิมพ์วงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ตามชอบใช้ไฟเท่ากันแต่ระยะเวลาอบต่างกันต้องคอยสังเกตขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ